างทางนะไปอำเภอลีนะครับผมมาถึงสะพานหนึ่งอยู่ตรงนี้นะโหสวยมากเลยแล้วดูเรื่องนี้นะสวัสดีครับพี่มีใจน้ำตกก้อหลวงนะครับครับผมเที่ยวน้ำตกอันนี้เหลือขอครับผมจะเข้าบริการตรงนี้ก่อนนะเท่าไหร่ครับคน20 บาทรถ30 บาทอันนี้บาทครับเอารถคิดซ้ายก่อนนะได้พี่อันนี้ฝากสแตมป์ด้วยครับ